สร้างแขนส่วนชิ้นที่2ครับเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรเก็ตลากเส้นเส้นตลายขนาด 4.5 มิลแล้วก็วาดวงกลมนะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4.5 แล้วก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5.5 แล้วก็ลากเส้นตลายจากจุดศูนย์กลางไปที่รอยตัดของวงกลมทั้งสองทำการตัดเส้นที่ไม่ใช่เลือกวงกลมลากจุดขนาดเลือกเส้นต้นลายลากเส้นจากวงกลม1ไปวงกลม1เลือกเส้นตลายแล้วก็ดึงเป็น3 มิติด้วยขนาด 0.2 โอเคเปลี่ยนสีของวัสดุนะกดเซฟ